สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะกันครับอืมสิหอมสุดๆเลยครับนี่เลยกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นวุ้นเส้นแห้งครับกุ้งครับวันนี้มันจะเป็นกุ้งขาวนะครับหมู3ชั้นเครื่องหอมครับก็จะมีเป็นรากผักชีต้นหอมขึ้นช่ายขิงกระเทียมชวงเจียหรือว่าพริกหอมครับกระเทียมมะนาวพริกครับอันนี้ไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำมันงาเหล้าจีนอันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำเปล่าแล้วก็พริกไทยป่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ให้เรานำวุ้นเส้นครับมาแช่น้ำก่อนเลยครับวันนี้ผมใช้วุ้นเส้นแห้งทั้งหมด2ห่อนะครับห่อละ100 กรัมนะมาแช่น้ำเตรียมรอให้วุ้นเส้นนุ่มดีก่อนเลยครับนี่ก็พักรอไว้ก่อนครับแล้วก็กุ้งครับอันนี้จะเป็นกุ้งที่ผมซีนสุญญากาศแล้วก็ฟรีซไว้นะครับเอามาวางให้ละลายดีก่อนแล้วก็กุ้งครับวันนี้ผมจะทำแบบทั้งเปลือกนะครับก็ให้เราเตรียมก่อนเลยครับตัดกรีกุ้งออกครับตรงแหลมๆเนี่ยนะแล้วก็ควักเอากระเพาะอาหารออกครับจะอยู่ข้างในเนี่ยควักแล้วก็ดึงทิ้งไม่ได้เลยครับตรงนี้ทานไม่ได้นะแล้วก็ตัดแต่งได้เลยครับหนวดหัวตรงนี้เสร็จแล้วก็ทานทั้งเปลือกครับผมก็จะเอาเส้นดำออกก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ครับหรือไม้ปลายแหลมก็ได้นะจิ้มไปที่ข้อที่2จากข้างล่างของกุ้งครับจิ้มไปความลึกประมาณนี้นะจิ้มให้ทะลุไปเลยครับแล้วก็งัดขึ้นเราก็จะดึงเส้นดำออกมาได้เลยครับเนี่ยเส้นดำอยู่ข้างในง่ายๆเลยครับเราก็จะเตรียมกุ้งเสร็จเรียบร้อยครับไม่ต้องแกะเปลือกเลยนี่ก็เตรียมให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ขิงแก่ครับล้างทำความสะอาดให้ดีครับเสร็จแล้วก็นำมาหั่นสไลด์เป็นแผ่นบางๆไว้เลยครับนี่ใครจะปอกเปลือกหรือว่าไม่ปอกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะกระเทียมครับอันนี้ก็บุบๆพอแตกพอครับขึ้นช่ายครับหั่นเป็นท่อนขนาดพอดีทานไว้นะต้นหอมก็เหมือนกันครับหั่นเป็นท่อนๆไว้เลยแล้วก็รากผักชีครับบุบๆให้พอแตกนะครับแล้วก็หมู3ชั้นครับหั่นสไลด์เป็นแผ่นบางๆไว้เลยนะครับเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มครับวันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะใช้วิธีโขลกครับก็กระเทียมครับก็พริกแดงจินดากับพริกขี้หนูครับปริมาณพริกนี่ตามความชอบเลยนะครับเผ็ดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็รากผักชีครับโขลกให้ละเอียดเลยนะละเอียดดีแล้วก็ปรุงรสชาติต่อเลยครับก็น้ำตาลปี๊บครับยีให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะครับจะได้ผสมเข้ากันง่ายๆนะแล้วก็น้ำมะนาวครับสำหรับน้ำจิ้มเนี่ยครับเราสามารถปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับแต่หลักๆแล้วผมจะไม่ได้ปรุงให้ออกเค็มนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปทานกับกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วมันจะเค็มเกินครับผมจะปรุงให้ออกเปรี้ยวหวานนำนิดนึงแล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้แล้วก็น้ำปลาครับผสมให้เข้ากันดีเลยครับหอมมากๆครับเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับโอ้โหแซ่บซีดอันนี้ถูกใจมากครับเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มง่ายมากครับเนี่ยครับตอนนี้ผมก็แช่วุ้นเส้นมาได้ประมาณ5นาทีครับวุ้นเส้นก็จะนุ่มได้ที่แล้วนะอันนี้ให้เราตัดสักหน่อยครับเวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะครับตัดให้สั้นลงแล้วแต่เลยนะครับจะชอบยาวๆก็ไม่ต้องตัดก็ได้ครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่เลยครับพอดีว่าเพิ่งได้เตาใหม่มาพร้อมกับกระทะครับตัวนี้เลยเดี๋ยวเรามาทำด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากันครับเผื่อใครอยู่หอคอนโดอะไรอย่างนี้ครับจะได้ทำตามได้ง่ายๆนะครับก่อนอื่นก็เปิดเตาได้เลยครับแล้วก็หมู3ชั้นครับนำลงไปผัดเจียวให้หอมเลยนะครับอันนี้เราจะไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีดเอาน้ำมันจากตัวหมู3ชั้นเนี่ยครับออกมาครับได้ทั้งความหอมแล้วก็ได้น้ำมันมาทำอาหารนะครับขั้นตอนนี้ให้เราเจียวหมู3ชั้นไปสักครู่หนึ่งนะครับ
ให้หมูเขาเริ่มสุกแล้วก็คายน้ำมันออกมาก่อนนะครับนะครับพอเราผัดเจียวหมูสามชั้นไม่ได้สักครู่ครับหมูสามชั้นก็จะเริ่มที่จะคายน้ำมันออกมาแล้วนะครับนี่ให้เราผัดเจียวหมูสามชั้นนะครับให้สุกเหลืองแบบที่เราต้องการเลยนะครับใครชอบหอมๆกรอบๆก็เจียวให้กรอบไว้เลยครับแต่ใครชอบให้หมูนุ่มๆก็เจียวแค่พอสุกก็พอครับนี่เดี๋ยวผมจะผัดเจียวให้ออกเหลืองเลยครับจะได้หอมๆนะใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับนะครับตอนนี้ผมก็เจียวหมูสามชั้นมาจนหอมได้ที่แล้วครับก็เราใส่เครื่องหอมตามลงไปได้เลยนะก็ขิงแก่ครับนี้เรานำเครื่องหอมลงไปผัดให้หอมก่อนเลยนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นของเราจะได้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับกระเทียมรากผักชีครับแล้วก็ชวงเจียหรือว่าพริกหอมครับผัดให้เครื่องออกกลิ่นหอมดีเลยครับตอนนี้หมูสามชั้นก็เกรียมๆหอมๆเลยครับน่าทานอ่ะผัดสักครู่นะครับให้เครื่องทั้งหมดโดนความร้อนดีนะครับแล้วก็ออกกลิ่นหอมนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเตานี้ผมใช้ไฟอยู่ที่ P4 ครับจะใช้ไฟแรงเกินนะครับเดี๋ยวไหม้นะครับพอสังเกตว่าเครื่องทุกอย่างสุกดีแล้วก็หอมฟุ้งติดจมูกก็ใช้ได้แล้วครับแล้วก็ลดไฟลงก่อนครับนี้เราก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยนะครับก็ซอสหอยนางรมครับซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วดำหวานครับซีอิ๊วดำหวานก็จะมาช่วยเพิ่มสีสันให้กับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะครับสีจะได้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะครับใส่ได้ตามความชอบนะอันนี้แล้วก็เหล้าจีนครับเหล้าจีนก็จะมาช่วยเพิ่มกลิ่นหอมครับอันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่ไปนี้จะหอมเข้ากันดีสุดๆเลยแล้วก็น้ำมันงาครับเล็กน้อยเพิ่มความหอมอร่อยยิ่งขึ้นครับน้ำตาลทรายตัดรสครับแล้วก็พริกไทยป่นครับอันนี้ตามความชอบเลยนะเร่งไฟแรงกลับขึ้นมาครับผัดให้เข้ากันดีเลยตอนนี้กลิ่นซอสนี่หอมฟุ้งดีมากเลยครับเนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆครับเนี่ยแค่มีกระทะมีเตาแล้วก็อยู่คอนโดอยู่หอก็ทำทานได้แล้วครับไม่ยุ่งยากเลยใส่ทุกอย่างลงมาผัดๆแค่นี้ครับผัดซอสได้ที่แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปพอประมาณก่อนครับปริมาณของน้ำเนี่ยครับขึ้นอยู่กับวุ้นเส้นที่เราใช้นะครับอย่างวุ้นเส้นที่ผมใช้วันนี้เป็นยี่ห้อท่าเรือครับจะต้องใส่น้ำเยอะหน่อยนะเพราะว่าวุ้นเส้นเขาสามารถดูดน้ำได้เยอะครับแล้วก็จะนุ่มเหนียวได้นานครับแต่ถ้าใครใช้วุ้นเส้นยี่ห้ออื่นก็ต้องดูเอานะครับแนะนำว่าทยอยใส่ก็ได้ครับน้ำเพราะถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินเดี๋ยววุ้นเส้นจะอืดแล้วดูไม่น่าทานนะแค่ให้นุ่มพอดีครับเดี๋ยวนี้เล่นไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับรอให้น้ำกลับมาเดือดก่อนนะครับนี่ครับพอน้ำกลับมาเดือดดีก็ใช้ได้แล้วครับวุ้นเส้นใส่ลงไปได้เลยนะนี่มันจะทำเยอะนะครับสำหรับสูตรนี้จะทานได้ประมาณ 6-8 ที่เลยครับถ้าใครทานน้อยลงก็หาร2ก็ได้นะครับใช้วุ้นเส้นห่อเดียวพอที่บ้านเราอยู่หลายคนครับใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วก็เคล้าให้ทั่วเลยครับให้วุ้นเส้นโดนกับน้ำซอสที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นะครับวุ้นเส้นซึมน้ำได้เลยครับผมลืมบอกไปครับสำหรับขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้เลยนะครับว่าเราชอบรสชาติประมาณไหนนะแต่นี่จะเป็นสูตรที่ผมทำบ่อยๆอยู่แล้วครับก็จะเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วเดี๋ยวผมจะใส่สูตรไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามก็ได้นะครับใส่วุ้นเส้นลงไปเสร็จแล้วก็ผัดคนๆครับเพื่อให้วุ้นเส้นเคล้ากับน้ำซอสให้ทั่วเลยครับสังเกตดูตอนแรกนะครับเราจะใส่น้ำไปให้น้ำเจิ่งนะครับเนี่ยให้ท่วมวุ้นเส้นหน่อยวุ้นเส้นจะได้ดูดซึมเอาน้ำซอสเข้าไปให้จนเต็มที่ครับแล้วก็พองนุ่มขึ้นมาครับอย่างที่บอกนะครับแนะนำให้ทยอยใส่นะครับยังไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะยิ่งถ้าเกิดใช้เป็นวุ้นเส้นยี่ห้ออื่นนะครับแนะนำให้ทยอยค่อยๆใส่เอาครับเพราะว่าถ้าเกิดมันงวดแห้งกันไปเราก็สามารถเติมเพิ่มได้ครับนี่ผัดคนๆได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการจะปิดฝาก็ทำได้นะครับอย่างนี้ผมจะมีฝาอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นฝาที่ไม่ใช่ของกระทะใบนี้นะครับมันก็ใช้ด้วยกันได้ครับขนาดพอดีกันปิดอบไว้ได้เลยครับวุ้นเส้นจะได้ร้อนและสุกทั่วกันได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเกิดเราปิดฝาอบเนี่ยครับแล้วเราไม่ได้คนบ่อยแนะนำให้ใช้ไฟกลางๆพอนะครับเกิดไฟแรงเกินเดี๋ยวมันจะไหม้ติดกระทะข้างก้นได้ครับแล้วก็กุ้งเรายังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับเพราะว่าวันนี้เราใช้เป็นกุ้งขาวครับมันสุกง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับแต่ถ้าใครใช้เป็นกุ้งกล้ามกรามหรือว่ากุ้งที่ตัวใหญ่ๆครับแนะนำว่าใส่ลงไปหลังจากใส่วุ้นเส้นสักครู่ก็ใช้ได้เลยครับพอวุ้นเส้นเริ่มร้อนทั่วกันก็ใส่กุ้งตามลงไปได้เลยครับจะได้สุกพร้อมๆกันนะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งไม่สุกดีครับตอนนี้นี่กลิ่นของกุ้งอบวุ้นเส้นนี่หอมนะครับงานจะไม่ได้ใส่เครื่องทั้งหมดเลยนะหอมฟุ้งเลยครับเครื่องหอมของเราความนุ่มเหนียวของวุ้นเส้นนี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับใครชอบทานนุ่มๆหน่อยก็สามารถใส่น้ำเยอะหน่อยแล้วก็ต้มนานหน่อยได้เลยครับแต่ใครชอบแบบหนึบๆเหนียวๆหน่อยนี่ก็ลดปริมาณน้ำลงแล้วก็ลดระยะเวลาการต้มลงได้นะครับแต่ผมทานกับผู้สูงอายุก็จะต้องออกนุ่มๆหน่อยครับจะได้ทานได้ง่ายหน่อยนะปิดฝาไม่ได้สักพักครับก็เปิดคนสักหน่อยครับกันติดก้นกระทะไหม้นะหอมมากครับนี่
งเกตดูครับตอนนี้น้ำเริ่มงวดแห้งลงไปแล้วครับผมจะเติมอีกหน่อยนะเพราะเส้นยังไม่นุ่มแบบที่ผมต้องการครับใส่น้ำอีกนิดนึงทยอยหยอดเติมอย่างนี้ได้เลยครับแล้วก็ผัดไปเลยหอมมากเสร็จแล้ววุ้นเส้นเริ่มนุ่มแล้วครับก็กุ้งที่เราเตรียมเลยครับใส่ลงไปได้เลยคนให้กุ้งโดนความร้อนเลยครับมันจะหมกลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็ปิดฝาอบต่ออีกสักครู่ครับอย่างที่บอกเลยครับกุ้งขาวก็จะสุกง่ายหน่อยนะอันนี้ก็ระดับความสุกของกุ้งนี่ตามความชอบเลยนะครับอบมาได้สักครู่ก็คนกลับสักหน่อยครับใส่กุ้งลงไปแล้วหอมฟุ้งเลยครับอันนี้น่าทานมากหิวเลยพอสังเกตว่ากุ้งสุกนะ50-60%ครับก็ให้เราใส่ผักตามลงไปได้เลยนะครับขึ้นช่ายต้นหอมครับปริมาณนี้ตามความต้องการเลยนะครับชอบผักมากน้อยแค่ไหนครับใส่มากก็หอมมากครับคนสักหน่อยแล้วก็ปิดฝาอบต่อได้เลยครับสังเกตดูน้ำด้วยนะครับถ้าเกิดงวดแห้งเกินไปก็หยอดเพิ่มได้นะครับตอนนี้ทุกอย่างก็สุกได้ที่ดีแล้วครับผมปิดเตาได้เลยครับสิหอมสุดๆเลยครับนี่เลยกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะครับวุ้นเส้นเหนียวนุ่มครับกุ้งก็สุกกำลังดีนะหอมมากๆครับนี่แถมทำง่ายสุดๆเลยครับเรียกว่าอยู่หออยู่คอนโดก็ได้ทานกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยๆแล้วครับก็นี่เลยครับกุ้งอบวุ้นเส้นเหนียวนุ่มครับหอมมากน่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับนุ่มเหนียวมากครับก็นี่เลยครับน่าทานสุดๆเลยครับเวลาทานก็เสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับลองวุ้นเส้นก่อนเลยครับนี่เลยชิมเปล่าๆดูก่อนนะหอมมากๆครับแล้วก็รสชาติกำลังดีนะวุ้นเส้นก็นุ่มเหนียวหนึบดีมากเลยครับชิมกับกุ้งดูบ้างครับจิ้มกับน้ำจิ้มเลยนะชิมดูนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มนี้เด็ดเข้ากันดีเลยครับหมูสามชั้นเกรียมๆบ้างครับจิ้มเลยชิมดูนะสุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำตามได้ง่ายๆเครื่องปรุงไม่เยอะเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ